สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง Dark Sequence นะครับแต่วันนี้เราจะมาพูดประเด็นเรื่องของใช้โปรแกรมไหนแต่งภาพดีระหว่าง Lightroom กับ Photoshop ครับตอนนี้หากคุณคือช่างภาพนะครับหรือว่าจะแค่ชอบถ่ายรูปหรือมือสมัครเล่นหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าคิดจะลงทุนซื้อโปรแกรมเนี่ยก็ต้องมีค่าใช้จ่ายอย่าง Lightroom นี่ถ้าผมจำไม่ผิดนี่น่าจะอยู่ที่ประมาณ 4,000 กว่าบาทต่อปีนะครับเป็นรายปีนะถ้าต่อเดือนนี่ผมจำไม่ได้ Photoshop นี่ถ้ารายปีก็จะประมาณ 9,000 กว่าบาทตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราตัดสินใจซื้อไปแล้วเนี่ยมันก็จะถือว่าเป็นการลงทุนอย่างหนึ่งวันนี้เราเลยจะมาทำความเข้าใจว่าถ้าเราจะลงทุนซื้อโปรแกรมสักโปรแกรมหนึ่งซึ่งราคาไม่ถูกเลยเนี่ยเราจะใช้อะไรดีที่น่าจะเหมาะกับเราอาจจะจำเป็นแค่ใช้Lightroom หรือเราอาจจะจำเป็นถึงขนาดใช้ Photoshop ก็ได้ซึ่งบางทีเราก็อาจจะยังไม่รู้ตัวเหมือนกันนะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะเดี๋ยวผมขอบอกสั้นๆก่อนนะสำหรับคนที่มีเวลาน้อยนะครับโดยส่วนตัวผมนะผมคิดว่าถ้าเริ่มต้นใช้นะ Lightroom เนี่ยก็น่าจะเหมาะนะครับแต่ว่าฟังก์ชันบางอย่างยกระดับให้ภาพดีขึ้นเนี่ย Photoshop เนี่ยก็เป็นที่น่าสนใจเหมือนกันก็อาจจะยังตัดสินใจไม่ได้ก็ดูต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของข้อดีของ Adobe Lightroom กันก่อนนะครับถ้าคุณนิยมถ่ายภาพมาเป็นไฟล์ RAW เนี่ยไฟล์ RAW คือไฟล์ดิบนะไฟล์ที่ยังไม่ได้แต่งสีใดๆคือออกมาจากกล้องดิบๆเลยนะครับตัวประมวลผลของ Lightroom เนี่ยน่าจะเหมาะสำหรับคุณนะครับและยิ่งถ้าเป็นมือใหม่ด้วยแล้วเนี่ยผมมองว่าการเรียนรู้ฟังก์ชันของตัว Adobe Lightroom ครับมันไม่ได้ยากเลยเพราะเขาออกแบบหน้าตาฟังก์ชันของตัว Lightroom เนี่ยมาค่อนข้างที่จะทำความเข้าใจแล้วก็เรียนรู้ได้ง่ายนะครับเรื่องของแอปพลิเคชันตัว Lightroom เนี่ยออกแบบมาให้ทำงานคล่องตัวแล้วก็รองรับได้ทุกแพลตฟอร์มคุณยังสามารถบันทึกภาพลงไปในคลาวด์ได้ด้วยแล้วก็ภาพของเพื่อนๆที่ถ่ายมาเป็น RAW ใช่ไหมครับมันก็จะถูกแปลงออกมาเป็น JPEG เพื่อที่จะสามารถนำไปอัพตามสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆได้ง่ายนะครับซึ่งสรุปโดยรวมคือมันคล่องตัวมากแล้วก็สะดวกมากแล้วก็เรียนรู้ได้ค่อนข้างง่ายทีนี้มาเป็นข้อเสียของ Adobe Lightroom บ้างนะครับถ้าเรื่องงานดีไซน์งานออกแบบตัวอักษรงานที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์คือพูดง่ายๆงานอะไรก็แล้วแต่ที่นอกเหนือจากการแต่งภาพครับตัว Lightroom เนี่ยจะไม่สามารถทำได้แล้วข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของ Lightroom ก็คือว่าเวลาเราแต่งภาพมันจะกระทบกับรูปภาพต้นฉบับของเรานะครับเนื่องจากเราไม่สามารถแบ่งเลเยอร์ออกมาได้ถ้าคุณเป็นคนชอบแต่งภาพแบบไม่อยากให้กระทบกับภาพต้นฉบับเดิม Lightroom เนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับคุณนะครับทีนี้มาดูข้อดีของ Photoshop กันบ้างนะครับข้อดีของ Photoshop เนี่ยอย่างที่รู้ๆกันนะครับก็คือว่าเรื่องแต่งภาพเรื่องการออกแบบหรือแต่งรูปภาพด้วยตัวหนังสือหรือใช้ลวดลายอะไรก็แล้วแต่เนี่ย Photoshop เนี่ยทำงานได้เป็นอย่างดีนะครับซึ่งครอบคลุมความคิดสร้างสรรค์ได้ในเกือบจะทุกด้านนะครับซึ่งมันก็แลกมากับเขาเรียกว่าอะไรมันแลกมากับพอฟังก์ชันมันเยอะใช่ไหมมันแลกมากับการเรียนรู้ที่ค่อนข้างเยอะครับเพื่อนๆนานพอสมควรในการทำความเข้าใจ Photoshop นะครับเนื่องจากมีทั้งฟิลเตอร์เอฟเฟกต์ต่างๆมีทั้งซ้อนเลเยอร์การใช้แมสการใช้สแตมป์โคนสแตมป์ค่อนข้างเยอะซึ่งอาจจะไม่เหมาะกับมือใหม่เพราะอาจจะทำให้ท้อไปก่อนแต่ว่าก็มีบทสอนใน Photoshop ใน YouTube ค่อนข้างมากมายนะครับก็สามารถไปเรียนรู้กันได้โดยช่องของผมก็มีสอน Photoshop ด้วยนะครับตรงส่วนนี้ถ้าเลือกที่จะใช้ Photoshop ก่อนตั้งแต่แรกเนี่ยก็อาจจะใช้เวลาเรียนรู้ในการทำความเข้าใจ workflow เนี่ยค่อนข้างนานแต่ว่าข้อดีของเขาเนี่ยมันสามารถครอบคลุมความคิดสร้างสรรค์เกือบจะทุกอย่างได้ในการแต่งภาพนะครับแม้กระทั่งทำภาพกิฟต์ทำภาพวิดีโอมันทำได้เกือบหมดนะฮะเรียกง่ายๆว่า Photoshop เนี่ยมันยกระดับขึ้นมามากกว่าตัว Adobe Lightroom ส่วนข้อเสียของ Adobe Photoshop เนี่ยก็มีนะครับอย่างที่ผมบอกไปอะไรที่มันเยอะเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาในการจัดการในการเรียนรู้ใช่ไหมครับมันก็แลกมาด้วยเวลาของเพื่อนๆนั่นแหละแล้วก็ราคาของแอปพลิเคชันก็ไม่ใช่ว่าจะราคาถูกนะครับส่วนการจัดการไฟล์ RAW หน้าตาของ workflow ไฟล์การจัดการไฟล์ RAW ของ Adobe Photoshop เนี่ยมันแตกต่างกับของ Lightroom นะครับมันไม่เหมือนนะคือมันมีออปชันในการจัดการไฟล์ RAW ค่อนข้างที่จะมากกว่าแต่ว่ามันใช้งานได้ไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่นอกจากว่าเราจะชำนาญใช้มันนะครับมันจะคล่องตัวคือพูดง่ายๆข้อเสียของ Photoshop เนี่ยมันไม่ใช่แอปที่ออกแบบมาให้คล่องตัวใช้งานง่ายเหมือนแบบ Lightroom เพราะฉะนั้นลองตัดสินใจดูนะครับว่าอยากจะลงทุนตัว Photoshop เลยหรือว่าตัว Lightroom เลยแต่ถ้ายังตัดสินใจไม่ได้ยังลังเลอยู่
เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังตอนสุดท้ายนะครับในมุมมองส่วนตัวของผมนะครับตัว Adobe Lightroom น่าจะเหมาะกับมือใหม่หรือผู้ที่ชื่นชอบในการแต่งภาพเนื่องจากฟังก์ชันของเขาเนี่ยใช้งานง่ายเรียนรู้ง่ายออกแบบมาให้ใช้กับทุกแพลตฟอร์มที่ไหนก็ตามคุณก็เปิดในโทรศัพท์เพื่อมาแก้ไขใหม่ในวันรุ่งขึ้นได้ซึ่งน่าจะเหมาะกับมือใหม่นะครับแต่ว่าผมก็เห็นนะครับมืออาชีพก็ใช้ Lightroom เหมือนกันเพราะว่าโปรแกรมนี้มีประสิทธิภาพค่อนข้างดีซึ่งตอนนี้ทางฝั่งของ Adobe Lightroom เนี่ยก็พยายามที่จะพัฒนามาให้จบภายในแอปเดียวนะครับแต่ Photoshop ก็พยายามที่จะพัฒนามาให้จบมาในแอปเดียวเหมือนกันดูกันในระยะยาวแล้วกันนะครับว่าทั้ง2แอปเนี่ยมันจะพัฒนาไปได้มากแค่น้อยแค่ไหนส่วน Photoshop เป็นแอปพลิเคชันที่ครอบคลุมความคิดสร้างสรรค์ผมขอใช้คำนี้แล้วกันนะครับมันสามารถจัดการไฟล์ได้เกือบทุกรูปแบบแล้วก็ออกแบบได้ทุกอย่างและสิ่งที่ผมชอบใน Adobe Photoshop อย่างที่ผมบอกไปก็คือเวลาแต่งภาพเนี่ยมันจะไม่กระทบกับภาพเดิมของเรามันสามารถแบ่งเป็นเลเยอร์เป็นขั้นๆได้ตรงส่วนนี้เนี่ยน่าจะเหมาะกับมืออาชีพคือพูดง่ายๆคืออยากพัฒนารูปภาพตัวเองให้ยกระดับมากขึ้นนะครับคนที่เหมาะ Photoshop ก็น่าจะเป็นคนที่เชี่ยวชาญใช้งานแอปพลิเคชันนี้มาสักระยะหนึ่งแล้วแต่ว่าก็อย่างที่บอกครับมันก็แลกมากับการใช้เวลาเรียนรู้ workflow ของมันพอสมควรนะครับเอาละครับผมก็จบง่ายๆเพียงเท่านี้นะครับผมก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะสามารถนำข้อมูลนี้ไปตัดสินใจได้นะครับว่าจะเลือกลงทุนโปรแกรมไหนดีระหว่าง 4,000 กับ 9,000 นะครับถ้าใครกระเป๋าหนักก็ไปเลยถ้าใครอยากสายแบบซีเรียสก็ไปฝั่ง Photoshop เลยแต่ถ้าใครแบบอยากลองดูก่อนก็ลอง Lightroom ดูก่อนได้นะครับซึ่งทั้ง2โปรแกรมนี้ผมบอกไว้เลยว่าประสิทธิภาพดีแน่นอนครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับขอแค่ตัดสินใจเลือกใช้ให้เหมาะกับงานของเรานะครับจะได้ไม่ต้องเสียตังค์ไปแล้วก็รู้สึกเสียดายหวังว่าข้อมูลนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับถ้าใครมีความคิดเห็นเกี่ยวกับโปรแกรมทั้ง2ตัวนี้ครับก็สามารถแชร์ความคิดเห็นมาได้ด้านล่างนี้นะครับสามารถกดติดตามกด Subscribe กันได้ที่ช่อง Dark Sequence นะครับผมจะมีคอนเทนต์มาใหม่ๆมาให้ชมเรื่อยๆนะครับสำหรับ Dark Sequence วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ